ให้จูงแขนเพิ่นมาเบิงธรรมศาสตร์งามล้นขอบฟ้าฟังได้บ่ทอเห็นพี่น้องเอ่ยธรรมชาติสรรสร้างทะเลสาบหนองหานหรือทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานีหนองหานทะเลสาบน้ำจืดตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอกุมภาวาปีและบางส่วนของอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเป็นหนองที่มีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศวิทยาแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่เต็มไปด้วยดอกบัวนานาพันธุ์นกหลากหลายชนิดและสัตว์น้ำอื่นๆอีกมากมายวันนี้เราจะพาทุกท่านมาสัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติและวิถีชีวิตของคนในชุมชนริมฝั่งหนองหานเมืองแห่งทะเลบัวแดงที่ไม่ได้มีแค่บัวแดงผมจะพามาเป็นอีสานริมฝั่งน้ำเปล่ากุมภาวาปีในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมที่เป็นช่วงฤดูฝนของทุกปีซึ่งชาวบ้านเรียกว่าช่วงน้ำขึ้นก็จะพบกับภาพบรรยากาศของความสนุกสนานของเหล่านักจับปลาที่ต่างเลือกสรรอุปกรณ์ต่างๆที่ตนเองถนัดไม่ว่าจะเป็นแหยอหรืออุปกรณ์อื่นๆที่สามารถจับปลาได้ไอ้มาลองหาเซินเรกเกเรกเกลำเพลินฟอนเราคักอีลีงามคือดอกไม้ในสวนอบอวนกินหอสิเด็ดมาฝากจักชอละคงสิได้บ่นอสถานที่ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนั่นก็คือวัดพระธาตุดอนแก้วเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนริมฝั่งหนองหานพระธาตุดอนแก้วไหว้สักการะเพื่อเป็น
มงคลในชีวิตครับ หนองหานหรือที่ชาวบ้านเรียกหนองหานน้อย แหล่งน้ำต้นกำเนิดของลำน้ำปาว ซึ่งเป็นลำน้ำที่ไหลหล่อเลี้ยงชุมชนอำเภอกุมภาวาปี เมื่อถึงวันเพ็ญเดือน 11 ซึ่งเป็นช่วงออกพรรษา เมื่อยามว่างจากการทำงาน ชาวบ้านก็จะจัดกิจกรรมการแข่งขันเรือยาว สืบทอดต่อกันมา จนเป็นประเพณี เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีแข่งเรือลำน้ำปาว และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงท้องถิ่นต่อไป นี่ก็คือตลาดนัดครับย่ำแรกเขาว่าเป็นคนแข่งเรือสอบเรือครับนี่แหละครับเป็นยังไงครับวิถีชีวิตทางหนองหานของทะเลบัวแดงที่ว่ามีแต่บัวแดง การชีวิตอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำปลาการอาศัยทุกคนยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ มรดกจากธรรมชาติ สายน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงวิถีชุมชน ถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น กับที่นี่หนองหานกุมภาวาปี